วันนี้อยู่ที่บ้านเมลอนจังหวัดสระบุรีจังหวัดเชียงเทราสะเซอชาสะเซอชาสวัสดีค่ะไอคอนเองค่ะไอคอนแฟมิลี่ซีดีค่ะวันนี้อยู่ที่บ้านเมลอนจังหวัดสระเซอชาคิ้วและมีตาด้วยนะคะมันเด่นกระจายเลยค่ะมีสีขาวมีสีดำลายดำลายขาวคิ้วอีกแล้วมันกำลังตูดอะค่ะชอบใหญ่เลยค่ะคุณต้องดูก่อนนะคะไปกันเลยค่ะมาดูเมลอนเหนื่อยมากเลยมา
ตรงนี้เทมันลงแอคชั่น ไม่ต้องแอคชั่นกดไลค์กดแชร์กดขับนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายกลับสวัสดีค่ะกลับโอ้ยขอบคุณ